252นะฮะขบวน913นะฮะเรียกว่าส่งอ้าวจอดนะฮะจอดนะฮะอ้าว2-3เหมือนเดิมคนดีเป๊ะไปเก็บโทรศัพท์ไปนี่นะฮะเราอย่ามาซ้อมจอดนะฮะตัวละของมันนะฮะนี่นะฮะจอของแท้เลยฮะเราอย่ามาซ้อมผู้ชายพันดีตอกสวนตอกสวนครับโอ้ยพอดีเบ๊ะก็ว่าคันนี้500แรงมาอันนี้ฮะออกแล้วฮะเราเยอะออกแล้วออกแล้วครับรถเราเยอะบอสซอมนะฮะ170นะฮะรถเร็ว170นะฮะอ้าวลูกรักผมอ่ะอ้าวลูกรักผม170นะฮะลูกรักผมซะด้วยฮะ5246ตรงเป๊ะเลยขบวนรถเร็ว170นะ170นะคุ้ม2เตรียมแล้วนะฮะเดี๋ยวมี43พาต่อนะฮะมาเดี๋ยวจะมีอีกตัวคู่มีขบวน43มานะฮะไม่ได้รอดูเลยนะ
ครับขบวน 43 นะฮะ กับลูกรักผมนะฮะ ก็ 5246 1.0นั่นแหละ แล้วก็มีเสื้อเหลืองอยู่ข้างหน้านะฮะ อ้าวเมนัสมาแล้วครับ ขบวน 43 นะฮะ เดี๋ยวมาจอดสถานีโพธารามนะฮะ หลังจากที่เราเยอะประสบออกไปก็มาจอดต่อเลย แล้วก็มาเจอกับ5246 ก็คือลูกรักผม 1.0นั่นแหละมาฮะ ดูกล้องได้เลย มาละส่วนพอดีเป๊ะเลยไปแล้วนะ43บอกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็น 1.0มาแล้วนะ ออกแล้วนะครับขบวน 1.0